เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอพบพระทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนค่ะเมื่อคืนของวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบนถนนสายดอนเจดีถึงวาเล่หลักกิโลเมตรที่ 12 บริเวณหน้าสหกรณ์การเกษตรอำเภอพบพระเขตเทศบาลตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากความสูงจากพื้นผิวถนนประมาณ 50 เซนติเมตรและน้ำป่ายังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรประมาณ 5 หลังคาเรือนเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลพบพระและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระต้องทำการปิดการจราจรนานนับชั่วโมงเนื่องจากมีกระแสน้ำที่ไหลแรงและไหลเชี่ยวเกรงว่าประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาจะได้รับอันตรายและที่บริเวณถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางน้ำป่าได้ไหลท่วมถนนบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 42 ถึง 43 หมู่ที่ 8 บ้านเสรีราชตำบลช่องแคบอำเภอพบพระเจ้าหน้าที่ตำรวจหมวดการทางพบพระหน่วยกู้ภัยทำการปิดการจราจรชั่วคราวเนื่องจากน้ำท่วมสูงทางนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพบพระได้ทำการตัดกระแสไฟฟ้าในเขตเทศบาลตำบลพบพระเป็นการชั่วคราวทำให้เขตเทศบาลตำบลพบพระไฟดับมืดทั้งเมืองนานนับชั่วโมงเนื่องจากระดับน้ำสูงถึงมิเตอร์ไฟเกรงชาวบ้านจะได้รับอันตรายจากกระแสไฟฟ้า